can click subscribe, share, and ring the bell to make new clip notifications. ก่อนชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปครับ This content is general audience and all ages admitted. รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะกับทุกเพศทุกวัย P-SAGA'sHOME D.I.Y พิซาก้าช่างอยู่บ้านฉันวางรองเท้า I made a black giraffe. You can click subscribe, share, and ring the bell to make new clip notification. แล้วจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามรายการต่อไปครับแล้วก็ติดตามทุกช่องทางของพีซาก้าด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ